UFC TV 2020 สัปดาห์นี้เริ่มกันด้วยช่วงนี้แย่แม่ก็บอกมาถึงคิวของมิก้าชูนวลศรีที่จะมาตอบคำถามที่ถามมาจากทางบ้านผมว่าก็ต้องเป็นไปใสยูใส โอ้โหนึกว่าใครย้อนชมเกมที่ทัพแข้งเทพเปิดบ้านรับการมาเยือนของค้างคาวไฟสุโขทัย FC พร้อมบรรยากาศหลังเกมในช่วงแข้งเทพคอร์เนอร์ I decide to resign as a head coach from Bangkok United และพูดคุยกับดานิเอเลอินวิซิบิเล่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนที่จะรับหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพแข้งเทพในช่วง Two Story I'm Danny Invincible. I have been with the academy for the last 5 years under Manu. It's been very exciting. All I can say is I'm going to try my best. I'm going to push, I'm going to fight, I'm going to work, I'm going to try to get the boys together and we're going to get back to winning ways. สวัสดีครับผมมิก้าชูนวลศรีช่วงนี้แย่แม่ก็บอกผมว่าก็ต้องเป็นรีซอร์ครับตอนนี้เห็นเขาซ้อมนักหนาคือไม่รู้จะเก่งขนาดไหนแต่อยากลองสักทีเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตอนนี้เขาแบบโอ้โหชกมวยเก่งมากเลยครับตอนนี้เขาแบบใครๆก็เขาชกได้หมดผมก็เลยอยากลองสักทีกับที่รีซอร์ครับผมถ้าเปลี่ยนได้คือผมก็อยากจะเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 8ครับเพราะว่าผมมีสตีเฟน เจอราร์ดเป็นไอดอลผมก็เลยอยากจะใส่เบอร์ 8ถ้าเป็นไปได้ครับคือถ้าพูดถึงฟุตบอลก็จริงๆอย่างที่ผมบอกครับผมก็เมื่อก่อนมีสตีเฟน เจอราร์ดเป็นแรงบันดาลใจตลอดคือเป็นผมที่ผมนับถือแต่ถ้าแบบแรงบันดาลใจจริงๆในชีวิตก็คงเป็นภรรยาครับก็ช่วงที่แย่เขาก็จะทำให้เรารู้สึกดีคือเป็นคนที่ให้กำลังใจผมเสมอเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าผมจะมีพลังขึ้นมาตลอดครับผมอยากจะให้เล่นฟุตบอลไหมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับผมก็อยากจะให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำจะไม่กดดันเลยคือมีหลายคนถามว่าจะให้เป็นดาราไหมจะให้เป็นนักฟุตบอลไหมคือจริงๆผมก็อะไรก็ได้ครับขอให้เขามีความสุขแต่ว่าเราเป็นนักฟุตบอลเราก็อยากจะให้ลูกของเราทำสิ่งที่เรารักบางครั้งแบบอยากจะเห็นเขาเล่นฟุตบอลก็อยากจะมีครับแต่ถ้าตำแหน่งก็คือกองหน้าครับผมว่าผมอยากไปเล่นประตูครับเพราะว่าผมเห็นไมเคิลฟาเชสการ์ดนี่คือโอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วก็อยากจะเป็นประตูเพราะอยากรู้ว่ามันน่าเบื่อขนาดไหนเกมเล่น90นาทีบางทีก็ไม่ได้โดนบอลเลยประมาณนี้คืออยากรู้ว่าประตูเป็นตำแหน่งที่ไม่รู้อะคือผมคิดว่าน่าจะยากมากครับแรงกดดันเยอะแต่ว่าก็น่าจะสนุกเหมือนกันครับโอ้คือจริงๆผมก็ซ้อมแล้วก็มีวินัยอย่างนี้มาตั้งแต่อายุ 17-18 แล้วครับคือผมก็ทั้งซ้อมทั้งการเกณฑ์ทั้งการอยู่คือผมก็มันมีทุกอย่างรวมกันหมดเลยคือผมก็ไม่ได้แบบออกกำลังกายเล่นเวทอย่างเดียวทุกวันแหละคือผมก็มีเหมือนทุกคนแหละครับออกกำลังกายบ้างแต่ว่าการเกณฑ์การอยู่การใช้ชีวิตคือผมก็ค่อนข้างอาชีพหน่อยเพราะฉะนั้นมีหลายวิธีครับคือจะบอกตรงนี้ก็คงยากครับแต่เดี๋ยววันหลังผมอาจจะแบบมาเล่าเรื่องราวของสัปดาห์หนึ่งเรื่องการใช้ชีวิตของผมเป็นยังไงบ้างอาจจะดีกว่าจริงๆผมเป็นคนที่ใส่ดาร์ทมาตั้งแต่นู่นประมาณ9 ขวบ 10 ขวบแล้วครับตั้งแต่ Predator รุ่นแรกออกมาที่มีลิ้นนะครับคือผมว่าทุกคนตอนนั้นก็อยากเป็นเดวิด แบ็คแฮมหมดเลยซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ Predator รุ่นนั้นมากเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นผมก็จะใส่ Predator ตลอดจนมาเปลี่ยนเป็น Adipure บ้างอะไรบ้างแต่ส่วนมากผมก็จะใส่ดาร์ทคือใส่จากแบบตอนเด็กถึงชินตอนนี้ครับก็เลยเป็นคู่ที่เป็นยี่ห้อที่ผมใส่มาตลอดเป็นเหตุผลครับผมไปใส่ยูใส่รู้แค่นี้ครับผมพูดไทยได้ว่าผมเป็นเด็กตายครับเพราะผมเป็นคนก้อมุ้ยคือทุกคนเราจักกันแล้วว่าผมเป็นเด็กโรงเรียนวัดเลยครับผมเรียนโรงเรียนวัดแหลมห้อยถึงป.เซ่ซึ่งผมก็สามารถเขียนได้แล้วก็อ่านได้คือก่อนที่ผมไปอยู่เมืองนอกผมอยู่ในเมืองไทยถึง10 ขวบครับผม
อถามเองด้วยนี่หว่า โอ้โหนึกว่าใครที่นี่เป็นรองเท้าครับคือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบนาฬิกาหรือเสื้อผ้าอะไรมากมายครับคือไม่รู้เพราะอะไรแต่รองเท้านี่คือเราเป็นนักฟุตบอลตอนเด็กนี่คือถ้ามีผ้าใบคู่หนึ่งหรือสตาร์คู่หนึ่งเราเก็บไว้อย่างดีเพราะฉะนั้นแบบพอตอนนี้ผมก็ได้อาริแล้วก็ทางด้านอาดิดาสไปเป็นพรีเซนเตอร์ผมก็แบบดีใจทุกครั้งที่ผมได้รองเท้าใหม่ๆหรือว่าอะไรที่เขาให้มาผมก็เลยจะเก็บไว้อย่างดีผมก็เลยสะสมทั้งสตาร์ทกับผ้าใบตลอดครับช่วงนี้ครับคนต่อไปจะเป็นใครติดตามได้ในช่วงนี้แย่แม่ก็บอกทางฝั่งเจ้าบ้านทรูแบงคอกเป็นฝ่ายขึ้นเกมก่อนด้วยบอลยาวจากสรบัตครับข้ามไปให้วันชัยมงเสยมาอีกทีหนึ่งเคลียร์ง่ายๆครับให้ช่องตรงกลางมาสวยครับติดนิดนึงแต่อิฟซันยังไปต่อซ้ายของอิฟซันซัดเลียดลูกนี้โอ้โหหักข้อเยอะไปหน่อยครับโอ้โหโอกาสแรกเป็นของผู้มาเยือนเลยครับมีโอกาสข้อบอลต่อเนื่องครับจูเมโอแทงทะลุช่องมาสวยมากครับอิฟซันเปิดจังหวะเดียวให้บัตโจมาโดนวันชัยมงสกัดไว้ได้ก่อนครับบัตโจไปเก็บบอล2คืนมาใหม่เล่นกับศิลางัดข้ามมาแล้วไปต่อได้เลยครับศิลามองหาเพื่อนหยอดไปเสา2โคกเน้นๆโอ้โหติดเซฟแต่ว่าบอลยังเข้าอยู่ดีนะครับเป็นอิฟซันเมโลครับโอ้โหประตูแรกมาจนได้ครับสุโขทัยบุกนำเลยครับจากประตูของอิฟซันเมโลทศวรรษปั่นข้ามกำแพงแล้วลูกนี้โอ้โหวินเซฟได้สวยครับพิรพงศ์ยอดเยี่ยมเลยครับทั้งคนยิงคนเซฟศิลาหม่งไม่ดีครับโดนแบ็คฮอกโต้ย้อนกลับมานัทวุฒิจับแล้วโดนปั๊มบอลอ้าวกลายเป็นดีนะครับบอลเข้าทางสวัสดิ์หลุดเลยครับซัดเน้นๆลูกนี้ติดเซฟพิรพงศ์โอ้ยังยอดเยี่ยมครับเซฟไว้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่บุมโค้งเข้ามาเสาแรกเอาบกสกัดเข้าโกตัวเองไปเลยครับโอ้โหน่าจะเป็นนัทวุฒิโอ้โหเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าที่เสาแรกเป็นใครครับเอานัทวุฒิอีกทีหนึ่งคืนแอนโทนีกลับไปทริสตองเปิดสายยัดเข้ามามงเช็ดลูกนี้สวยมากครับครับตีไข่แตกได้เร็วมากทศวรรษลิ้มมนัสเสถียรโอ้โหหลังจากเสียประตูเป็นแค่นาทีเศษเท่านั้นนะครับจังหวะเข้าไปในกรอบเขตโทษของทศวรรษครับโอ้โหเปลี่ยนทางบอลนี่หมดสิทธิ์แล้วครับพีรพงศ์ตัวนี้จุงเมโงดีดทะลุขึ้นไปอันตรายครับเอาละครับบัตโจถึงก่อนบัตโจเดียวกับฟอร์เคนกัดบัตโจโอ้ยิงแป๊กลูกนี้เสาลงชาร์จอีกทีหนึ่งไม่เข้าครับโอ้อิฟซันไม่ทันเอาเข้านะครับ
สรุปว่าบอลโอ้ชาร์จทันครับชาร์จทันครับโอ้บอลอยู่ในตะข่ายนะครับโอ้แล้วเจ็บตัวไปด้วยทั้งคู่นะครับโอ้อิฟซันครับชาร์จลูกนี้ 3-1 ตูนกิจแล้วก็ผู้สินเป่าจบครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหสถานการณ์ของเจ้าบ้านแบงคอกตามหลังอยู่1-3นะครับสุโขทัยมาดีมากครับวันนี้ออกนำก่อน2ประตูจากอิฟซันมิโลนาทีที่8แล้วก็การทำเข้าประตูตัวเองของวันชัยจารุลงคารนะครับก่อนที่ทศวรรษครับจะมาหม่งตีไข่แตกได้นาที38ทริสตองวางโด่งอีกรอบหนึ่งเสาสองสะบัดมงแต่ก็โดนใต้บอลไปเยอะครับณทุศทศวรรษสลับด้วยการวางยาวขึ้นมาครับอานนท์พักบอลดีครับแล้วแต่งหนีมาสวยมากครับอานนท์เข้ากรอบไปโทษมาแล้วอานนท์มองแล้วจ่ายย้อนมาลูกนี้เรียบร้อยครับตีตื้นมาอีกลูกนึงครับไล่มาเป็น2-3จากเวเดอร์ลุยส์ฉีกมาอีกแล้วครับเล่นกันแค่2คนอิฟซันให้ศัสนพงศ์อิฟซันอีกทีหนึ่งตรงกลางจูเมโอเบิ้ลเร็วลูกนี้อิฟซันปาดไปชาร์จจ่อเรียบร้อยครับ 4-2 เข้าขาดีจริงๆครับเกมรุกของสุโขทัยโอ้โหเป็นจังหวะการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสุโขทัยนำห่างอีกรอบครับศัสนพงศ์ครับบัตโจ้วางน้ำหนักเนียนเลยครับเอาลงได้จูเมโอขวามีโอเวอร์แลปขึ้นมาแล้วศิลาหยอดลูกนี้บงจ่อเรียบร้อยครับ5-2โอ้โหเป็นนักเตะที่มีส่วนกับเกมรุกของทางสุโขทัยตลอดและเป็นเขาที่ทำประตูได้ด้วยนะครับแทงขึ้นมาครับพลิกได้สวยครับแต่ว่าเหมือนโดนปั๊บบอลก็ยังเข้าทางนักรุกสุกซุ่มรอไหลเข้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับยิงตีตื้นไล่มาเป็น3-5ครับตัวที่แปะมาจนได้ครับก็แตะอ้อมดักไว้ได้ทันเวลาครับวันชัยยังไม่โยนครับต่อกับทริสตองเปิดยัดเข้ามาลูกนี้ฉกเอาครับ4-5ครับเหลือทดเวลาอีก1 นาทีมาเดลุยส์เปิดมาลูกนี้มงสกัดออกไปได้จับของสารวัตรไม่ได้ยิงครับโอ้โดนแย่งไปแล้วครับพงษ์พัฒน์แล้วก็จบ90 นาทีครับโอ้ได้แค่ลุ้นนะครับในช่วงท้ายครับสำหรับการจะเอา1 คะแนนของทรูแบงคอกแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายกับสุโขทัยไป4-5ครับโอ้โหวันนี้นี่เป็นสุดยอดเกมที่เอนเตอร์เทนสุดๆนะครับเกมที่ทูสเตเดียม I decide to resign as a head coach from Bangkok United after 6.5 years. I think the best thing to do is to just give them the chance to try something different. It's a very, very sad day for me personally because that club was really everything for me. I mean, the relation I have with them was for me much more than football. They understand that also, and this is the best thing to do now.
I'm Danny Invincible. I have been with the academy for the last 5 years under Manu. I'm originally from Italian-Australian descent, and I'm excited and I'm looking forward to a challenge. Look, I grew up in Australia originally, and I played football from a young age. I moved to England when I was quite young, went to Wolverhampton Wanderers, stayed there for a few months and eventually didn't develop into the first team contract, so I went back to Australia. Whilst in Australia, I played in now it's called the A-League, Brisbane Strikers, which is now the Raw, the Queensland Raw, so they call it. And then from there, I went back over to England. I spent another 10 years in England and Scotland at various clubs, playing professionally over there. And then I moved to Cyprus after that for a couple of years, and then came to Thailand. And this is where I was at Army United for the end of my career. And it's where I met Manu as well. And then we moved to Bangkok United and started the adventure. I feel lucky, first of all, because this squad is, look, I've been with them for a while. Manu, and fair credit to Manu, Manu has built a great squad. He's been here for 5 or 6 years, and what he's done is really brilliant. You know, always fighting for the Champions League, always at the top, bringing top players in. So for me to have a chance just to work with them and go into the games I feel blessed, I feel lucky. This is a good team. We have a great squad. We have a good management. The boss is fantastic. So I'm just taking it day by day and say, okay, just lucky and just do my daily work and see what we can do. Look, this is Bangkok United. This is a goal set by the club. We know what we expect as players, as coaches, as staff. We know that we have the full support from the board, from the sponsors, from everyone to go and qualify and to try to be a success and try to win the league. So at the moment, you know, it's a little bit, the last few results haven't gone our way, but that's my job, isn't it? That's the staff and the team and everyone together is to try to build the confidence back and get back on track and take it game by game, and then hopefully once we do that, that position is going to be in our grasp. Look, I think both. For me, there's a way of working that I like, which is very similar to Manu as well because of the way he has played, but also very different. Entertaining football, yes, we will try, but at the moment, there's 4 games which we've lost, and we haven't been able to get a point. So yes, we have to stop those kind of things first. We have to stop the losses. We have to make sure we're solid. We have to get intensity. We have to get power. We have to get belief back in the squad to go and win, and then we can build on going to play this insane. I will always play football. I don't believe in not playing entertaining football because that's what the fans want to see. But again, there has to be a structure, there has to be intensity, there has to be a way of working before we can get to that point. Look, the philosophy is trying to win games. You know, that's everyone's philosophy. We've got to go out there, we've got to, you know, Thailand, especially this year, there's a lot of good teams. And there's a lot of good ways, coaches, and the way that they've set up their teams, and it's making everyone difficult. You've seen that, you know, that a lot of top clubs have lost some points and struggling a little bit. My philosophy is train as you play. You've got to work hard, first and foremost. You have to earn the right to play. So if we go out there and we don't fight and we work for each other and everything, then the entertaining or the football thing would come a little bit secondary because the other team is going to come at us. We have to respect everyone. You know, I like to play. I like having the ball. I like to play with the ball. We like to keep possession, things like that. But again, it depends on each game and style of how we play.
there's always pressure in football anyway, as a coach or as a team, because this is a pressure situation. This is a pressure job. You need results. You need to win games. You need to give the fans first and foremost what they want to see, and they want to be encouraged, and they want to be happy, and they want to support their team. And again, when there's a new coach or someone has taken over, it means something is not quite balanced. So there's things to fix. I've gone into now, and yes, we've been unlucky, and it's been unsettling, but we have to try to find what the problems are and how to fix it, because we don't have a lot of time to. We're already in the season. We're 8 games in, so we've got to get everyone together and try to fix what was causing us to lose those 4 games. Absolutely. I learned a lot from Manu. He's the way he thinks, the way he looks at football is fantastic. He's been here 6 years, and some of the games and the way we play and how he's built it is fantastic. And I've learned a lot. And I've also learned from that. I've learned a lot about the players, because I'm there. I'm watching the games. I'm sometimes taking the training when they come down and we play reserve teams and things like that. So I know a lot of the qualities that they have, which is an advantage, which is a bonus for me. I know what I can get from the boys. I know what their strengths are, what their weaknesses are. So it's just little tweaks here and there that we have to fix, because the players themselves, the players win the games. The players are the ones that go on the pitch, and they know what they're doing. They're professionals. We have a lot of national team. We have a lot of young boys, good, exciting young boys coming through. It's just my job to guide them, to put them in the way and get back to winning games and being confident. So yeah, I've learned a lot from Manu, and I've learned a lot from the boys just by being there. I would like to say thank you very much for. I've had a lot of support so far and welcoming me. I know a lot of you from obviously the academy and seeing people around the pitch. It's been very exciting. All I can say is I'm going to try my best. I'm going to push, I'm going to fight, I'm going to work, I'm going to try to get the boys together, and we're going to get back to winning ways.